วาเลนไทน์นี้มีของขวัญให้คนพิเศษหรือยังเรามาชวนทำของขวัญจากดอกไม้สดและดอกไม้แห้งที่ทำง่ายไม่มีสกิลวาดรูปหรืองานประดิษฐ์เลยก็ยังทำได้แล้วยังเลือกสีแบบข้อความได้ตามใจชอบด้วยเริ่มจากไปตลาดดอกไม้กันก่อนโอ้ยหนาวโอ้ยเหมือนหมาชิสุเลยเราจะไปซื้อดอกไม้กันนะคะเพราะว่าก็ดูเป็นอะไรที่วาเลนไทน์ดีแล้วก็เราก็คิดว่าที่นี่เนี่ยมีตลาดดอกไม้ขนาดใหญ่แล้วก็น่ารักนะคะอยากไปเห็นเดี๋ยวเราเอาดอกไม้ที่จากตลาดดอกไม้ไปทำงานประดิษฐ์งานฝีมือของขวัญกันจะพยายามทำให้ไม่ยากจะได้ทำกันได้ทุกคนปารีสเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งความโรแมนติกอยู่แล้วยิ่งช่วงใกล้ๆวาเลนไทน์ที่อากาศเริ่มอุ่นขึ้นนิดนึงร้านต่างๆก็เลยแข่งกันแต่งร้านด้วยดอกไม้แล้วก็สีสันชาวฝรั่งเศสเนี่ยมีนิสัยชอบอะไรที่สวยงามนะคะตลาดดอกไม้แบบนี้เนี่ยก็จะมีอยู่หลายที่มากๆในเมืองเป็นจุดๆไปพูดถึงวาเลนไทน์เนี่ยทุกคนก็จะนึกถึงกุหลาบแต่อีกดอกที่เป็นที่นิยมเหมือนกันคือทิวลิปนะคะเขาเป็นสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ผลิน่ารักไหมชุดเสี่ยงตายวันนี้แค่ได้ออกนิดเดียวก็ถอดเสื้อผ้าแล้วค่ะอาทิตย์นี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะคะก็จะเห็นผู้หญิงเนี่ยเปลี่ยนจากใส่กางเกงขายาวหรือเลกกิ้งหนาๆเนี่ยมาเป็นถุงน่องบางๆและยิ่งพอถึงวันวาเลนไทน์เนี่ยก็จะมีคนพลีชีพใส่เดรสไปดินเนอร์ท่ามกลางอากาศหนาวค่ะตลาดที่เรามาวันนี้นะคะชื่อตลาดดอกไม้ Queen Elizabeth ที่ 2เปิดมาตั้งแต่ปี 1809 ก็200 กว่าปีมาแล้วนะคะนอกจากจะมีสีสันและบรรยากาศที่น่ารักมากๆแล้วตลาดดอกไม้ที่นี่จะไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมงเหมือนที่ปากคลองนะคะที่นี่จะเปิดประมาณ 9 โมงเช้าแล้ว 1 ทุ่มก็ปิดละก็คือไม่ต้องรีบตื่นเช้ามาซื้อดอกไม้ต้นไม้ดอกไม้เนี่ยก็จะมีทั้งแบบเป็นพืชในกระถางแล้วก็แบบช่อเหมือนเจผสมปากคลองดอกไม้ก็จะเน้นเป็นไม้เมืองหนาวแล้วก็อุปกรณ์ทำสวนน่ารักที่เรามาตามหาเนี่ยคือดอกไม้ที่แข็งแล้วก็สีสดใสพอที่จะเอาไปทำการ์ดค่ะเราคิดว่าเราน่าจะต้องซื้อดอกไม้ที่เป็นดอกๆแล้วก็เน้นซื้อดอกที่แบนๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทำการ์ดแล้วก็งานฝีมืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าซื้อดอกตูมอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยากนิดนึงถึงมันจะน่ารักก็เผื่อดอกทิวลิปมันน่ารักมากเลยถ้าใครรู้สึกว่าวันนี้ผมเราแปลกคือเราพยายามจะม้วนผมเองเป็นครั้งแรกและไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่มีร้านไหนเทียนหอมด้วยน่ารักอ่ะน้ำหอมกลิ่นดอกไม้แล้วก็ถ้าเรามีแฟนเราจะซื้อดอกไม้จากที่นี่ทำการแล้วก็ซื้อน้ำหอมเลยอย่างที่เราเห็นกันในคลิปก่อนๆคือคนที่เนี่ยจะชอบของท้องถิ่นงานประดิษฐ์งานฝีมืออะไรแบบนี้มากดอกไม้เนี่ยมีหลายสีมากเลยเนอะแต่ถ้าเราดูดีจะเห็นว่ากุหลาบกับทิวลิปเนี่ยจะมีแบบที่แยกสองสีในดอกเดียวถ้าจะถามว่าคนยุโรปชอบดอกไม้ขนาดไหนเนี่ยเมื่อประมาณ400 ปีก่อนเคยมีช่วงคลั่งดอกทิวลิปนะคะที่คนเนี่ยเก่งกำไรดอกทิวลิปกันถึงขั้นเอาที่ดิน30 ไร่ไปแลกกับหัวทิวลิปหัวเดียว Do you know anywhere that they sell dry flowers too? I don't know. เรื่องทิวลิปเนี่ยจบที่เก่งกำไรกันจนฟองสบู่แตกเกิดเป็นวิกฤตเศรษฐกิจยุคใหม่ครั้งแรกของโลกI put the roses in the middle. แล้วที่สำคัญดอกทิวลิปเจ้าปัญหาที่ทำให้เศรษฐกิจยุโรปมีปัญหาเนี่ยไม่ใช่ดอกไม้ที่มาจากยุโรปด้วยซ้ำแต่ว่ามาจากตุรกี ถึงทุกวันนี้จะเป็นที่นิยมมากจนกระทั่งกลายเป็นดอกไม้ประจำชาติเนเธอร์แลนด์ไปแล้วก็เถอะทั้งซื้อของทั้งเล่าเรื่องเสร็จแล้วตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้สำหรับการเอาไปทำการ์ดช่อหนึ่งละค่ะได้ดอกไม้แล้วนะคะดอกไม้ที่ได้ก็คือมีกุหลาบจำชื่อไม่ได้แล้วก็น้องจุ้มเหลือง จำชื่อไม่ได้สักอย่างแต่ว่าน่ารักไหมเดี๋ยวทั้งหมดนี้เนี่ยเราจะเอาไปทำการ์ดจากดอกไม้สดกันนะคะซึ่งก็จะมีวิธีทำ2 วิธีก็คือทำแบบตอนที่ดอกไม้สดเลยแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือทำแบบตอนที่ทำเป็นดอกไม้แห้งซึ่งก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะทำออกมาเป็นยังไงอย่างนึงที่สงสัยมานานแล้วคือกุหลาบมันไม่มีกลิ่นอะเวลาฉีดน้ำหอมกลิ่นกุหลาบมันมีกลิ่นแล้วเว
เวลาได้ดอกไม้สิ่งแรกที่ทำก็คือจะบอกว่าอุ้ยสวยจังเลยเธอแล้วก็ดมอะไรอ่ะมันไม่มีกลิ่นอ่ะมันไม่ใช่ดอกมะลิด้วยจะที่มีกลิ่นไม่เข้าใจดมสิดม สุดท้ายอาจจะเป็นที่เราจมูกด้านเอง แต่ก็กลับบ้านไปทำการ์ดกันดีกว่านะคะ นี่มันเป็นพิกเซลอาร์ตที่จะซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆของปารีสนะคะ ถ้าเกิดว่าเอามือถือที่มีแอปมาส่องเนี่ยเขาก็จะโชว์รูปของทั้งคอลเลกชันซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเอามาติดได้คือมันติดอยู่หลายที่ในเมืองมากแล้วแบบนี่คือเหมือนกับเขาแค่เอาปูนยาแนวแล้วก็มาแปะเลยแต่คือบางอันมันอยู่บนแบบยอดตึกอยู่ริมถนนอะไรเงี้ยแล้วคือมันมีอยู่กี่อันเนี่ยมันเยอะมากเลยคืออะไรที่เราจะทำในวันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ทำจากดอกไม้สดแล้วก็ดอกไม้แห้งนะคะ อย่างแรกเราก็จะแยกดอกไม้ที่จะใช้สดกับใช้แห้งออกจากกันก่อน ดอกไม้สดเนี่ยก็เอาใส่จากกันแล้วก็ใส่น้ำไว้ ส่วนดอกไม้แห้งเนี่ยเราจะเอาไปทับให้แห้งด้วยสมุดกับเอาไปใส่ไมโครเวฟ อย่างกุหลาบเนี่ยถ้าซื้อมาทำการ์ดช่วงวาเลนไทน์ก็จะราคาแพง เราก็เลยจะทำกุหลาบเป็นดอกไม้แห้ง ถือว่าแบบเหมือนซื้อกุหลาบมาก่อนที่จะถึงเทศกาลทับให้แห้งแล้วค่อยเอามาทำใช้ช่วงเทศกาลสวยนะเริ่มจากทำดอกไม้แห้งกันก่อน วิธีที่เบสิกที่สุดเลยก็คือหาอะไรหนักๆมาทับดอกไม้ไว้เขาไม่รู้แข่งกันน้องเลยเอาเราลงไปทับทีนี้เนี่ยตอนที่ทำเนี่ยมันก็จะต้องคิดว่าเราจะทำเป็นแนวแบบแบนๆอย่างนี้หรือว่าเราจะแยกออกเป็นกลีบๆอันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะแต่เราว่ากุหลาบอันเนี้ยมันสวยที่สีของกลีบเราก็เลยแยกออกมาจากช่อแล้วก็ทับแยกเป็นกลีบๆไปคนที่ไม่มีเวลารอหลายๆวันเนี่ยก็มีวิธีเร่งรัดที่จะทำดอกไม้แห้งอยู่นะคะก็คือใช้ไมโครเวฟตอนแรกเราก็จะเอาทิชชู่มาเนาะแล้วก็วางดอกไม้ลงไปไมโครเวฟจะช่วยทำให้ดอกไม้แห้งไวขึ้นเอาทิชชู่ทับแล้วก็เอาอะไรหนักๆมาทับอีกรอบนึงใช้ความร้อนต่ำปั่นเปิดอุ่นที่ดีฟรอสต์ใช้เวลาทั้งหมด30 วิค่อนข้างแห้งและแบนก็เป็นวิธีทำดอกไม้แห้งแบบรวดเร็วดอกไหนที่ยังชื้นอยู่ก็เอาไปอุ่นให้หมดเวแรกที่ทำนะคะ อันนี้เป็นเวที่เราจะเอาดอกไม้มาทำเป็นชุดให้กับคนในการ์ดของเรานี่อันนี้เหมือนชุดมากถ้าเราอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับแบบนี้นะคะก็จะมีกาวปากกาหรือสีไม้ถ้าเราดูดอกไม้อันเนี้ยมันหน้าตาเหมือนแบบคนเต้นรำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะวาดรูปคนเต้นรำเติมลงไปอันนี้จะวาดเป็นอะไรก็ได้เลยนะคะแล้วแต่จินตนาการหรือว่าถ้ามีโมเมนต์สำคัญหรือสถานที่ของเราเนี่ยก็ลองอะแดปวาดลงไปได้หรือจะเขียนเป็นแค่ข้อความก็ได้ค่ะอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วนะคะหลายๆคนที่กลัวการลงสีน้ำเราแนะนำให้ใช้สีไม้ระบายน้ำนะคะเพราะว่าคุมง่ายกว่าพอลงเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาผู้กันจุ่มน้ำมาทาเทคนิคต่อไปเราจะใช้กระดาษโปสการ์ดนะคะกระดาษแบบนี้หาซื้อได้ที่ร้านเครื่องเขียนทั่วไปเลยนะคะราคาประมาณ200 บาทแล้วมันสามารถใช้ส่งไปรษณีย์จริงๆได้ด้วยเราก็จะเอาดอกไม้แห้งมาแปะทับลงไปบางคนอาจจะไม่ชอบให้แปะเห็นสติกเกอร์ชัดๆแบบนี้แต่เราว่ามันก็น่ารักดีถ้าเป็นปกติเราจะส่งโปสการ์ดแต่ว่าด้วยคำที่ดอกไม้ค่อนข้างบอบบางนะคะแทนที่จะส่งไปรษณีย์จริงๆเนี่ยเราจะหาตรายางมาปั๊มทำเป็นเหมือนตราไปรษณีย์แทนซึ่งตรายางอันนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปเหมือนกันแต่แทนที่จะใช้หมึกปั๊มแบบปั๊มยางปกติที่สีไม่น่ารักเนี่ยเราก็เอาสีน้ำสีโปสเตอร์มาทาผสมให้เป็นสีที่ชอบแล้วตรงเส้นข้างๆที่เหลือเนี่ยจะเขียนข้อความอะไรลงไปก็ได้ค่ะเสร็จแล้ว1การ์ดอันนี้ก็จะไม่ต้องวาดรูปเลยส่วนใครที่มีความสามารถในการวาดรูปก็จะวาดรูปด้านหลังแถมไปด้วยก็ได้นะคะวิธีสุดท้ายจะเป็นวิธีของดอกไม้สดนะคะซึ่งอันนี้ก็อยากจะให้เลือกดอกไม้ที่มีความแข็งแล้วก็มีรูปทรงชัดนิดนึงแล้วก็จะตัดดอกไม้ก่อนนะคะแล้วก็ใช้กระดาษโปสการ์ดเหมือนเดิมมาเจาะรูตรงกลาง
รูพยายามกะให้พอดีกับก้านดอกไม้นิดนึงเนาะดอกไม้จะได้ไม่แบบขยับไปขยับมาเสร็จแล้วก็สวมดอกไม้ลงไปเลยค่ะแล้วเราก็จะได้การ์ด3มิติที่น่ารักมากๆแล้วฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะตกแต่งตรงนี้ก่อนก็จะใช้สีไม้ระบายน้ำเหมือนเดิมค่ะเลือกสีที่ชอบมาฝนเนี่ยแหละเป็นวิธีที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่กล้าลงสีเนาะเพราะว่าสีไม้ระบายน้ำเนี่ยเราคุมสีได้ง่ายกว่าแล้วก็ไล่สีได้ด้วยนะคะอย่างอันเนี้ยปั่นลงเป็นสีฟ้ากับฟ้าเทอร์ควอยซ์พอผสมน้ำลงไปสีมันก็เบลนด์เข้าหากันแล้วก็จบที่ตราปั๊มเป็นสีน้ำเงินเท่านี้เนี่ยก็จะเหมือนการ์ดที่ถูกทำด้วยสีน้ำแล้วก่อนที่จะเอาดอกไม้มาใส่ถ้าใครอยากจะใส่ข้อความลับแอบซ่อนอะไรเข้าไปข้างใต้ก็สามารถใส่ได้เลยนะคะดอกไม้แต่ละดอกก็มีความหมายแทนตัวที่ไม่เหมือนกันด้วยนะเท่านี้เราก็ได้การ์ดที่เป็นของเราคนเดียวแล้วหรือถ้าเกิดมีกล่องของขวัญอะไรเงี้ยก็อาจจะวางแบบนี้ก็ได้ หรือสมมติว่ากล่องมันเปิดข้างไม่ได้เงี้ยก็อาจจะวางข้างบนไปเลยเพราะว่าพอเปิดของขวัญมาชุบเราก็จะเจอการ์ดอยู่ข้างในนะคะแต่ว่าก็ต้องเป็นของขวัญที่ระยะของกับกล่องมันมีระยะห่างจะเลือกเขียนฟอนต์ตรงไหนโดยตัวอักษรแบบไหนก็ได้หรือถ้าขี้เกียจเขียนแค่ซื้อของขวัญให้เฉยๆก็ได้ค่ะและนี่ก็คือไอเดียการทำการ์ดวาเลนไทน์ง่ายๆทั้งหมด3แบบนะคะก็หวังว่าทุกคนจะเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ได้ในแบบที่ตัวเองชอบหรือใช้ในวันสำคัญอื่นๆก็ได้วันนี้เราก็ไปก่อนแล้ว Happy Valentine's วันแห่งความรักนี้เราก็ไม่ขออะไรมากกด Subscribe ให้หน่อยได้ไหมคะ